วัสดีค่ะทุกคนและนี่ก็คือรายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมนะคะในวันนี้เป็นภาคพิเศษค่ะที่พี่แพมไม่ได้พาทุกคนออกรอบไปไหนไม่ใช่โบสถ์ไม่ใช่วิหารแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นบ้านของพี่แพมนี่เองค่ะในสวนหลังบ้านในวันนี้อากาศดีมากเท่าที่ทุกคนเห็นน่าจะสักประมาณ20องศาได้ค่ะร้อนมากขออนุญาตใส่หมวกนะคะทุกคนจะเห็นว่าด้านหลังพี่แพมวางโต๊ะไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วในเย็นวันนี้พี่แพมจะมีแขกมาเยี่ยมประมาณ 3-4 คนค่ะดังนั้นพี่แพมก็ได้ไอเดียดีๆว่าจะขอจัดอะไรที่แบบง่ายๆเพราะว่าเป็นอาหารแบบทาพาสค่ะคือจิ้มไปจิ้มมาแล้วก็เดินไปเดินมาตามเทอร์เรสนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดโต๊ะต้องเป็นแบบง่ายที่สุดค่ะตามมาดูกันค่ะทุกคนพร้อมหรือยังคะตามพี่แพมมาค่ะก่อนอื่นเลยโต๊ะนี้เป็นกระจกนะคะดังนั้นพี่แพมจะต้องใช้รันเนอร์ค่ะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการแตกนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะเฟสแมทที่มาจากเมืองไทยพี่แพมได้ใช้หลังนี้เราจะวางตรงไหนดีกว่าเราจะจัดแบบ4คนอย่างนี้นะคะและอันนี้คือเป็นแนปกินค่ะที่เราจะวางไว้ตรงนี้เพื่อความง่ายพี่แพมก็เตรียมกระจกมาอีกค่ะเพราะว่าจะได้เป็นการทับรันเนอร์อีกทีนึงไม่ให้มีการปลิวค่ะเพราะว่าที่นี่ลมแรงเป็นกระจกง่ายๆที่พี่แพมซื้อทุกคนไม่เห็นหน้าพี่แพมก็ไม่เป็นไรนะคะหวังว่าคงไม่ว่ากันพี่แพมอยากจะให้ทุกคนเห็นโต๊ะอย่างเต็มตาค่ะไม่ใช่มองหน้าพี่แพมโอเคค่ะเราไปจัดกันต่อจะขาดไปเลยเสียไม่ได้ก็คือจะต้องมีสีเขียวๆอะไรนิดหน่อยนะคะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีดและซ่อมอยู่ตรงนี้ส่วนจานที่แพมจะใช้เป็นสีขาวธรรมดานะคะเพราะว่าทุกอย่างก็เป็นลายไปหมดแล้วพี่แพมไม่อยากจะให้มันเลอะเทอะดังนั้นก็ต้องใช้จานสีขาวค่ะแบบนี้เลยแล้วก็ทับตัวแนปกินไปเพราะว่ามันจะได้ไม่ปลิวนะคะลักษณะนี้พี่แพมก็จัดแบบง่ายๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเล่นของdecorate นิดหน่อยนะคะเพื่อให้มีความน่าสนใจอันนี้ค่ะพี่แพมบอกแล้วว่าในวันนี้พี่แพมจะทำทาพาสนะคะคือเป็นอาหารแบบจิ้มไปจิ้มมาจานเล็กจานน้อยนะคะพี่แพมเตรียมอันนี้มาด้วยซึ่งค่อนข้างมีประโยชน์มากค่ะจะบอกว่าจานนี้เนี่ยหมุนได้พี่แพมซื้อจากที่ประเทศมาเลเซียค่ะแต่ว่ายังไงรู้ไหมคะเขาเขียนว่า Made in Thailand ค่ะซึ่งพี่แพมดีใจมากก็ราคาก็ไม่ได้ถูกนะคะเพราะว่าเขาขายที่มาเลเซียดังนั้นเนี่ยพี่แพมก็ซื้อมาเพื่อที่จะคือที่ถึงบ้านนั่นเองแต่ว่าซื้อมาเพื่อที่จะได้ใช้งานได้ถูกต้องนะคะเพราะว่าพี่แพมทำทาพาสดังนั้นเนี่ยจานเล็กจานน้อยก็จะอยู่และทุกคนก็จะสามารถหมุนได้และรับประทานได้ทั่วถึง
ส่วนอันนี้น่ารักมากพี่แพมซื้อมาจากประเทศอิตาลีนะคะเกาะซิซิลีนะคะ เข้ากันหมดเลย เป็นแบบสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนจะขาดเสียไม่ได้ก็คือโคสเตอร์นะคะ เราไว้วางแก้วพี่แพมไม่อยากจะให้แก้วเนี่ยมากระทบกับกระจกบนโต๊ะเพราะว่าจะทำให้กระจกอาจจะร้าวได้ค่ะอันตรายแบบนี้เลยนะคะอันนี้พี่แพมวางไว้ตรงกลางดีกว่าเพราะว่าหลายคนจะชอบรับประทานขนมปังนะคะส่วนอันนี้จะเป็นสลัดค่ะสลัดโบว์ซึ่งพี่แพมเอามาจากประเทศไทยค่ะอันนี้เป็นไม้ของต้นมะม่วงนะคะซึ่งเท่มากนี่ค่ะอันนี้คือคร่าวๆส่วนจานเล็กจานน้อยสำหรับอาหารก็คือจะวางไว้ลักษณะนี้นะคะจะไม่ให้เต็มโต๊ะมากเพราะว่าเดี๋ยวคนงงค่ะแค่เห็นลายของผ้าทั้งหมดทุกคนก็น่าจะมึนแล้วค่ะถ้าตกดึกคนมองไม่เห็นอาหารพี่แพมก็จะมีนี่ค่ะแลนเทิร์นวางไว้แบบนี้ค่ะอันนี้คือง่ายๆสไตล์บาร์บี้แล้วเราก็มาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับรายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมหวังว่าทุกคนคงชอบนะคะกับการจัดโต๊ะในสไตล์ของพี่แพมในวันนี้แล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในวันนี้พี่แพมต้องขอบพระคุณทุกคนมากค่ะที่กรุณาติดตามมาโดยตลอดหากชอบกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แพมด้วยค่ะแล้วโปรดติดตามในวันอังคารหน้านะคะดูสิว่าพี่แพมจะพาทุกคนไปที่ไหนในวันนี้บ๊ายบายค่ะ